อให้เป็นปาฏิหาริย์จริงๆวันที่ 11 เมษายน 2568 เจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือคาดว่าเป็นของผู้ประสบภัยที่อยู่ใต้ตึกได้ส่งสัญญาณแล้วก็ปิดเปิดตามที่เจ้าหน้าที่บอกตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ส่องกล้องค้นหาผู้ประสบภัยขอให้เป็นข่าวดีของพวกเราชาวไทยให้ฮีโร่กู้ภัยช่วยผู้รอดชีวิตออกมาได้โดยเร็วไวด้วยเถิดสาธุครับผม